ขิงทำให้เครียดนะเขาได้กันแบบ16 ลูกหรือน้องคนเมื่อสักครู่นี้ได้4 ลูกได้รางวัลใหญ่ได้รางวัลใหญ่ไปเลยเครียดแล้วเนี่ยคิวถัดไปเครียดแล้วชี้เลยลูกจะลงตรงไหนชี้บอกพี่พนักงานได้เลยนะคะชี้เลยโกยลูกโกยเยอะหนูเอาแต่ลูกใหญ่นะลูกเล็กไม่เอานะพี่ของเรานะคะพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วดึงขึ้นเอี้ยวขึ้นลูกขาเดียวไว้เก่งเอาไว้โอเคดูดิกี่ลูกจ๊ะจะมีลัคกี้นัมเบอร์ไหมนะ8 ลูกอาจจะได้ลัคกี้นัมเบอร์ของเราก็ได้เมื่อกี้แค่4 ลูกยังได้รางวัลไม่ใช่นักเต้นมากกว่าน้องมากว่าน้องจะได้ลัคกี้นัมเบอร์ไหมมันยังได้ว่ะยังไงได้
and a butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my